Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Cook to order dialogue with pronunciation and tones. Starting the order. Excuse me, I'd like to order. พี่ครับสั่งอาหารหน่อยครับพี่ครับสั่งอาหารหน่อยครับ Excuse me, I'd like to order. พี่ครับสั่งอาหารหน่อยครับ Sure. What would you like? ได้ค่ะเอาอะไรดีคะได้ค่ะเอาอะไรดีคะ Sure. What would you like? ได้ค่ะเอาอะไรดีคะ Can I get basil fried pork? ข้าวผัดกะเพราหมูข้าวผัดกะเพราหมู Can I get basil fried pork? ข้าวผัดกะเพราหมู With a fried egg? ใส่ไข่ดาวได้ไหมครับใส่ไข่ดาวได้ไหมครับ With a fried egg? ใส่ไข่ดาวได้ไหมครับ Sure. How spicy do you want? ได้ค่ะเอาเผ็ดระดับไหนคะได้ค่ะเอาเผ็ดระดับไหนคะ Sure. How spicy do you want? ได้ค่ะเอาเผ็ดระดับไหนคะ A little spicy. เผ็ดน้อยครับเผ็ดน้อยครับ A little spicy. เผ็ดน้อยครับ Do you want to add any vegetables? ใส่ผักอะไรเพิ่มไหมคะใส่ผักอะไรเพิ่มไหมคะ Do you want to add any vegetables? ใส่ผักอะไรเพิ่มไหมคะ Add Chinese kale and bean sprouts too. ใส่คะน้ากับถั่วงอกด้วยครับใส่คะน้ากับถั่วงอกด้วยครับ Add Chinese kale and bean sprouts too. ใส่คะน้ากับถั่วงอกด้วยครับ Please wait a moment. รอสักครู่นะคะรอสักครู่นะคะ Please wait a moment. รอสักครู่นะคะ Okay, no rush. ได้ครับไม่รีบครับได้ครับไม่รีบครับ Okay, no rush. ได้ครับไม่รีบครับ Order pad thai. 1 shrimp pad thai please. ผัดไทยกุ้งหนึ่งจานครับผัดไทยกุ้งหนึ่งจานครับ 1 shrimp pad thai please. ผัดไทยกุ้งหนึ่งจานครับ Regular noodles, okay? เอาเส้นแบบปกติไหมคะเอาเส้นแบบปกติไหมคะ Regular noodles, okay? เอาเส้นแบบปกติไหมคะ Yes, not too sweet please. ครับไม่หวานมากนะครับครับไม่หวานมากนะครับ Yes, not too sweet please. ครับไม่หวานมากนะครับ Do you want egg? ใส่ไข่ไหมคะใส่ไข่ไหมคะ Do you want egg? ใส่ไข่ไหมคะ Yes, and no peanuts please. ใส่ครับแล้วก็ไม่ใส่ถั่วลิสงครับใส่ครับแล้วก็ไม่ใส่ถั่วลิสงครับ Yes, and no peanuts please. ใส่ครับแล้วก็ไม่ใส่ถั่วลิสงครับ Additional words. Stir fry. ผัดผัด Stir fry. ผัด Fry. ทอด
ทอด fry, ทอด boil, ต้ม ต้ม boil, ต้ม grill, ย่าง ย่าง grill, ย่าง steam, นึ่ง นึ่ง steam, นึ่ง spicy, เผ็ด เผ็ด spicy, เผ็ด sweet, หวาน หวาน sweet, หวาน salty, เค็ม เค็ม salty, เค็ม sour, เปรี้ยว เปรี้ยว sour, เปรี้ยว pork, หมู หมู pork, หมู chicken, ไก่ ไก่ chicken, ไก่ beef, เนื้อ เนื้อ beef, เนื้อ cow, วัว วัว cow, วัว shrimp, กุ้ง กุ้ง shrimp, กุ้ง squid, ปลาหมึก ปลาหมึก squid, ปลาหมึก fried egg, ไข่ดาว ไข่ดาว fried egg, ไข่ดาว Thai omelet, ไข่เจียว ไข่เจียว Thai omelet, ไข่เจียว tofu, เต้าหู้ เต้าหู้ tofu, เต้าหู้ cooked rice, ข้าวสวย ข้าวสวย cooked rice, ข้าวสวย sticky rice, ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว sticky rice, ข้าวเหนียว vegetables, ผัก ผัก vegetables, ผัก Chinese kale, คะน้า คะน้า Chinese kale, คะน้า morning glory, ผักบุ้ง ผักบุ้ง morning glory, ผักบุ้ง holy basil, กะเพรากะเพรา holy basil, กะเพรา garlic, กระเทียม กระเทียม garlic, กระเทียม chili, พริก พริก chili, พริก onion, หอมใหญ่ หอมใหญ่ onion, หอมใหญ่ bean sprouts, ถั่วงอก ถั่วงอก bean sprouts, ถั่วงอก peanuts, ถั่วลิสง ถั่วลิสง peanuts, ถั่วลิสง
Hook to order dialogue with pronunciation and tones.